ต้องหมวยทำให้ตากล้องพี่เขินนะคะรู้ตัวเปล่าค่ะอย่างน้อยก็450ซีซีค่ะโอ้ไฟน้ำไฟนาน้องเอาดูถึงแล้วเย้ถึงแล้วที่ไหนโปโรโรอควาพาร์คเซ็นทรัลบางนาครับ พี่สอนในท่านี้เป็นเรียกว่าท่าซุปเปอร์โปโลโลก็คือกางมือสองข้างขาเนี่ยยกสูงต้อง90 องศาเลยนะ ต้อง90 องศาแบบนี้เลยนะเฮ้ยทางว่ะไอเจนมึงถ่ายกูบ้างนะถ่ายนั่งมึงจะลองถ่ายอะไรหรือเปล่า พี่เจ้าใจขาน้ำหมวยอยากได้พี่เจ้าใจซื้อให้ได้ไหม ได้โอ้โหไปเอาเพิ่มเย้ ขอบคุณพี่เจ้าใจนะคะได้แล้ว ทั้งหมดนี้เป็นการแสดงนะครับขอย้ำอีกครั้งนึง พี่โจเจเจนอยากได้ แจนวันนี้ของมึงวางนี่ปึ๊บเอาตัวนี้ไปเอา โอ้ไม่เอา หนีตะปบหูเอาเรียนแบบนี้เอาต้องยืนตรงนี้เอา3 2 1ได้เวลาถ่ายเซลฟี่กับโกโปรเนี่ยมันจะเป็นกล้องพิเศษมันต้องมีเสียง3 2 1โอเคได้แบบนี้นะ เย่ตลอด พี่แจชอบเย่ไหมครับ ชอบครับ เย่ตั้งแต่ทางเข้าเลย หมวยเล่าให้ฟังว่าตอนไปมอเตอร์โชว์นี่มีแต่หนุ่มๆแล้วชวนคุยถามแต่ว่าถามว่าไงบ้าง ศัลยกรรมที่ไหน อ่า ทำนมที่ไหน ท ทำตาหรือเปล่า ทำปากหรือเปล่า ไม่ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องรถเลยค่ะ ไม่เวิร์ก เลยค่ะ ถ้าผู้เท่าอื่น ปกติไปมอเตอร์โชว์ถามอะไรน้องพิตตี้ ก็จะถามว่านมเท่าไหร่แหละครับ ก็ที่หนูมีก็ไม่น้อยนะคะ อย่างน้อยก็450ซีซีค่ะ โอ้โห เสียวทั้งวันแน่ค่ะวัน ไอ้ นี้ เชี่ยเดี๋ยวพี่แจต้องไปเช็คหน่อยว่าน้องแต่งตัวเรียบร้อยหรือเปล่า เพราะที่นี่ค่อนข้างซีเรียสนิดนึงการแต่งตัว ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะทำงานเลยค่ะ ทำไมซีนนี้เนี่ยต้องเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลย เวลาจะเปลี่ยนชุดเมื่อไหร่ผมกลับเข้าปั๊บต้องเป็นแบบนี้ทุกทีเลย แล้วก็ตัดไป แล้วเดี๋ยวถ่ายให้เห็นโคมไฟหน่อยไหมแบบไทยๆปุ๊บ ต้องรอข้างนอกทุกคนเลยค่ะเดี๋ยวต้องรอดูทีเดียวนะ เฮ้ยไปรีบกูอยากรอน้องอยู่ ได้ดีกว่า ตามใช่ค่ะทาคิมค่ะ โอ้โห เดี๋ยวจะต้องมีคอมเมนต์ได้เลยอยากเป็นเจนนี่จังเลย ใช่ไหม พี่แจครับผมทาครีมกันแดดได้ไหม ไม่ต้องเลยมึงถ้ามึงจะถ่ายก็ถ่ายให้ตีกูอันนี้ไม่ใช่พุงนะนี่กล้ามนะจับดูได้ลองดูแข็งนะเนี่ย แข็ง โอ้ มาก หรอ พี่จับบ้างเลยไหมว่าจับหนูมีกล้ามหรือเปล่าโอเคมาเต้นด้วยมาเต้นด้วยเพื่อเป็นการละลายพฤติกรรมนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มการจากการเต้นนะครับพี่หายไปเนี่ยเต้นไม่เป็นเราเต้นแบบธรรมชาติมาก ต่อไปไปถ่ายกันดีกว่าไปมันก็บินดีเหมือนกันนะลงมาดูไป น้องอยากลองนะ หนูต้องให้น้ำพุเป่าใส่ตูดเลย พอเสร็จเลยนะ ต่อใส่ตัว โอ้โหข้อมือหนูเล็กมากจ้ะสนุกละงานหนูถ่ายแล้วก็เวลาหนูนั่งแบบนี้ ปล่อยพลัง ได้จ้ะโอเคไหมพร้อมไหมเฮ้ยพี่ก่อนยัง แต่ลงสวยผมยังไม่เปียกหน้ายังเป๊ะเหมือนเดิมนี่ปลายผมเปียกนิดหน่อยเพราะผมยาวโอ้โห บึ้งโอเคเอาเลยเย้ไล่กล้องหน่อยจ้ะไม่กล้องหน่อยไปแล้วก็
เล่าให้ฟังเลยนะ มาเล่นที่นี่อ่ะคนที่น้ำหนักเยอะมันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพอลงเนี่ยมันจะกดน้ำมันจะกดกว่าปกติไว้มันหนักพอลงไปปั๊บมันปะทะน้ำปึ๊กพลิกคว่ำทุกคนถ้าน้ำหนักเบาแบบหนูนี่ไม่มีปัญหา เมื่อกี้น้องเขาลอยข้ามพี่แจลงในฉากหนึ่ง ใช่ไหม ลอยข้าม ลงเธอน่ะลงได้ไหมลงได้ไหม ยังอยู่ดิ เอาข้างบนยังไม่เพียงเลยเนี่ย ยังไม่เปลี่ยนมาค่ะเดี๋ยวช่วย ธรรมดาไม่ได้ ข่าวเหลือคนเดียวไม่คว่ำยังไงอ่ะ อ้าว ดูกันตัวแห้งแล้ว ไม่ได้แต่พี่ดูแลเอง โอ้โห นั่นจะคิวกินจริงๆโอ้ยช่วยด้วยเอ้ยต้องการการถ่ายปอดโอ้ยนี่ความสุขของตากล้องพอเทน ดูพี่ดีกว่าจ้ะให้ดูนี่อยากได้แบบนี้เขาบอกว่าช่างภาพขนาดเท่าไหร่เนี่ยอยากรู้ต้องดูที่ขนาดเลนส์ครับ ดูเลนส์ของพี่แจอันเนี้ย ดูความยาก นั่น คิดว่า ไม่ออกครับไม่ออกเนี่ยตื่นเต้น